สื่อมวลชนทุกท่านนะครับก็ต้องขอบพระคุณมากนะครับที่วันนี้ได้มาทำข่าวเกี่ยวกับคดีรับจำนำข้าวผมก็มี2เรื่องนะครับวันนี้นอกจากเรื่องคดีรับจำนำข้าวแล้วก็อาจจะมีความเห็นนิดหน่อยในเรื่องของการที่จะมีการปรับแก้กฎหมายในเรื่องของใบอนุญาตขับขี่ที่มีการเพิ่มโทษที่สูงขึ้นกว่าปกติมากนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่2นะครับแต่เรื่องแรกเนี่ยเหตุผลที่ผมมีความจำเป็นที่จะต้องออกมาพูดในเรื่องที่คุณเรืองไกรซึ่งเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ออกมาบิดเบือนคดีรับจำนำข้าวคุณเรืองไกรได้ไปยื่นต่อหน่วยงานผมเข้าใจว่าหลายที่นะครับเพื่อบอกว่าในคดีรับจำนำข้าวไม่ได้มีความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงตามคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อพูดจาแบบนี้เนี่ยก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องออกมาชี้แจงคุณเรืองไกรว่าข้อมูลที่คุณเรืองไกรนำมากล่าวอ้างนั้นเนี่ยเป็นการบิดเบือนทั้งสิ้นครับทำไมต้องบอกว่าเป็นข้อมูลที่บิดเบือนนะครับเพราะว่าตัวคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นเนี่ยระบุไว้ชัดเจนนะครับผมต้องกล่าวหาว่านี่คือวิธีการดำเนินกระบวนการทางการเมืองเพียงเพื่อประโยชน์ของพรรคเพื่อไทยในการที่จะทำลายอำนาจตุลาการทำลายคำพิพากษาของศาลฎีกาฉบับดังกล่าวซึ่งต้องบอกพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าตัวคำพิพากษาฉบับนี้เนี่ยระบุไว้ทุกข้อเท็จจริงทุกการกระทำของคุณยิ่งลักษณ์และองคาพยพบริวารทั้งหมดของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่ามีการกระทำความผิดในคดีรับจำนำข้าวอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายในรายละเอียดนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณเรืองไกรบิดเบือนเนี่ยความจริงมันเป็นเช่นไรในตัวคำพิพากษาเนี่ยระบุไว้ชัดนะครับว่าโครงการรับจำนำข้าวที่เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยมีความเสียหายคือมีผลการขาดทุนเกิดขึ้นจริงตามคำพิพากษาคุณเรืองไกรจะอธิบายคำพิพากษาหน้าไหนผมไม่ทราบนะครับแต่ไม่ใช่ความจริงแน่นอนครับเพราะความจริงปรากฏชัดอยู่ในตัวคำพิพากษาหน้าที่60ครับคำพิพากษาในหน้าที่60นี้เนี่ยได้ระบุไว้ชัดครับว่าในโครงการรับจำนำข้าวที่ดำเนินโครงการในสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นเนี่ยมีการทุจริตผมอ่านให้ฟังนะครับมีการทุจริตในทุกขั้นตอนในโครงการรับจำนำข้าวศาลอธิบายไว้ชัดนะครับในหน้าที่60นี้เนี่ยศาลบอกว่าเมื่อมีการทุจริตในขั้นตอนต่างๆแล้วเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับระบบเศรษฐกิจสร้างความเสียหายให้กับงบประมาณประเทศอย่างมากมายศาลใช้คำนี้นะครับศาลบอกว่าซึ่งความเสียหายเกิดขึ้นต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศและกระทบต่องบประมาณแผ่นดินเป็นจำนวนมากจำนวนมากที่ต้องออกมาชี้แจงเพื่อให้เห็นว่าจำนวนมากเนี่ยมันมากเท่าไหร่ครับโครงการรับจำนำข้าวที่คุณยิ่งลักษณ์โดนศาลพิพากษาเนี่ยนี่แค่บางส่วนนะครับนี่แค่บางส่วนที่ปรากฏในคำพิพากษามีการปิดบัญชีครั้งที่1ปิดบัญชีครั้งที่1นี้เนี่ยระบุไว้ชัดว่ามีผลขาดทุน 32,301 ล้านบาท
30,000 กว่าล้านบาทนะครับปิดบัญชีครั้งที่2มีผลขาดทุน 229,000 กว่าล้านบาท 200,000 กว่าล้านบาทนะครับปิดบัญชีครั้งที่3มีผลขาดทุน 332,000 กว่าล้านบาทผมถามครับที่ระบุไว้ในตัวคำพิพากษาของศาลฎีกาเนี่ยชัดเจนครับเงินแผ่นดินที่เสียไปกับโครงการรับจำนำข้าวปรากฏชัดในคำพิพากษาศาลฎีกาอันนี้แค่บางส่วนนะครับรวมแล้ว3 รอบบัญชีเนี่ยรวมผลขาดทุนทั้งหมด 585,000 กว่าล้านบาทนี่คือตัวเลขที่แท้จริงนะครับตามคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอันนี้ผมพูดเฉพาะที่ปรากฏอยู่ในตัวคำพิพากษาฉบับนี้นะครับยังมีสัญญาที่เกิดขึ้นจากการระบายข้าวในกระบวนการ G2G อีก4 สัญญาซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการไต่สวนของคณะกรรมการปปช.ซึ่งผมก็ต้องติดตามนะครับว่าคณะกรรมการปปช.ก็ต้องออกมาชี้แจงเหมือนกันนะครับว่าในเมื่อศาลมีคำพิพากษาชัดเจนเพียงนี้แล้วอีก4 สัญญาที่เหลือไม่น่าจะใช้ระยะเวลาในการพิจารณาคดีอีก4 สัญญาที่เหลือนานจนเกินไปอันนี้เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นตามคำพิพากษาผมถามว่าเมื่อคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อเกิดความเสียหาย 500,000 กว่าล้านบาทเนี่ยกฎหมายเขาให้ทำไงครับกฎหมายเขาถึงให้ผู้มีอำนาจออกคำสั่งเรียกค่าเสียหายกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรในกรณีที่ทำให้เกิดความเสียหายต่องบประมาณแผ่นดินเขาคำนวณมาแล้วครับว่าความเสียหายที่กระทรวงการคลังออกคำสั่งที่1351/2559ว่ากรณีที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนโยบายจำนำข้าวคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณเพิกเฉยคุณละเลยปล่อยปละละเลยให้มีความเสียหายเกิดขึ้นกับงบประมาณแผ่นดินเขาถึงบอกว่าอันเนี้ยเป็นการจงใจที่ทำให้เกิดความเสียหายต่องบประมาณแผ่นดินจึงคิดค่าเสียหายเป็นค่าสินใหม่ทดแทน 35,000 กว่าล้านบาทคุณยิ่งลักษณ์ต่อสู้คดีนี้อยู่ในศาลปกครองโดยฟ้องกระทรวงการคลังซึ่งเป็นผู้ที่ออกคำสั่งนี้ขั้นตอนที่ถูกต้องตามกระบวนการยุติธรรมคุณเรืองไกรควรที่จะให้คุณยิ่งลักษณ์กลับมาแล้วนำหลักฐานที่อยู่ในมือคุณเรืองไกรเนี่ยไปสู้ในศาลปกครองครับคุณไปสู้เลยครับว่าความเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าวไม่มีความเสียหายเลยคุณไปสู้ครับคุณเรืองไกรที่บอกว่าแก่งนักแก่งหนาเนี่ยคุณเอาหลักฐานที่อยู่ในมือคุณนะครับไปเป็นทนายความไปเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับคุณยิ่งลักษณ์ในศาลปกครองครับว่า 30,000 กว่าล้านบาทนี้เนี่ยที่กระทรวงการคลังมีคำสั่งเรียกให้ชดใช้เนี่ยคุณจะต่อสู้คดียังไงอันนี้ผมถึงบอกนะครับว่าการบิดเบือนของคุณเรืองไกรเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองทั้งสิ้นครับการบิดเบือนครั้งนี้เป็นไปตามกลนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่พยายามทำให้สังคมเกิดความสับสนว่ามีกระบวนการกลั่นแกล้งคุณยิ่งลักษณ์เพื่อให้ถูกดำเนินคดีจึงมีกระบวนการที่ออกมาเพื่อทำลายกระบวนการยุติธรรมทำลายอำนาจตุลาการอันนี้แหละครับผมถึงบอกว่าเป็นการบิดเบือนของคุณเรืองไกรผมมีฝากไว้นิดนึงนะครับที่อยากให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยระบุข่าวนี้ให้ผมหน่อยครับในคำพิพากษาศาลฎีกาฉบับที่
คดีหมายเลขดำที่อม22/2558 และคดีหมายเลขแดงที่อม211/2560 คือคดีที่คุณยิ่งลักษณ์ถูกพิพากษาว่ามีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตในหน้าที่71คุณเรืองไกรช่วยไปตามหน่อยครับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองระบุไว้ชัดนะครับว่ากระบวนการระบายข้าวมีการทุจริตเกือบทุกโครงการและโครงการที่ศาลได้ระบุไว้ชัดอีกเช่นกันในตัวคำพิพากษานี้คือกรณีโครงการระบายข้าวถุงศาลเขียนไว้อย่างนี้นะครับในหน้าที่71ระบุไว้ว่าเชื่อว่ามีการคบคิดกันเป็นกระบวนการเพื่อกระทำการทุจริตในโครงการระบายข้าวถุงใครเป็นคนรับผิดชอบครับรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ที่รับผิดชอบคือใครรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่คดีไหนคดีเหล้าก็รอดทุกคดีคุณมีส่วนรับผิดชอบมากน้อยขนาดไหนอันนี้แหละครับที่ผมตั้งคำถามไปยังคณะกรรมการปปชว่าคดีต่างๆเหล่านี้ไต่สวนไปถึงไหนแล้วครับต้องออกมาชี้แจงให้กับสังคมทราบว่าการดำเนินคดีต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีขั้นตอนไปถึงไหนแล้วอันนี้ก็ฝากไว้อีกเรื่องนะครับก็คือกรณีของการ